สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกัญจนพรเรืองฤทธิ์รหัส064ชั้นปีที่3หมู่เรียนที่2สาขาวิชาการศึกษาประถมวัยมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครวิชาการเล่นและสื่อสร้างสรรค์สำหรับเด็กประถมวัยอาจารย์ผู้สอนอาจารย์ชุลีกรเลิศประเสริฐงานของเรานั้นจะเป็นอะไรไปดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับงานชิ้นแรกของเรานะคะก็คือผ้ากันเปื้อนนะคะสำหรับผ้ากันเปื้อนนะคะมีวัตถุประสงค์ก็คือให้เด็กนะคะรู้จักสัตว์ทั้งหลายนะคะหรือว่าสัตว์ต่างๆนานาชนิดนะคะให้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์นะคะเพราะว่าในผ้ากันเปื้อนของเราก็จะมีสัตว์มากมายเลยค่ะและที่สำคัญนะคะก็จะทำให้เด็กรู้จำนวนตัวเลขด้วยค่ะเพราะว่าสัตว์แต่ละชนิดนะคะเราจะทำเพิ่มตั้งแต่1 ถึง 5นะคะแล้วก็วิธีการเล่นนะคะเราสามารถดึงสัตว์แต่ละตัวนะคะออกมาได้นะคะตามใจชอบค่ะแล้วก็ให้เด็กนะคะนำสัตว์ต่างๆนี้นะคะลงไปติดตรงไหนก็ได้นะคะตามใจอย่างที่เด็กชอบหรือว่าเด็กต้องการนะคะและที่สำคัญนะคะผ้ากันเปื้อนของเราก็จะมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเด็กเล่นตรงนี้แล้วนะคะเด็กก็จะได้รู้เกี่ยวกับพวกคำศัพท์นะคะก็เช่นถ้าเรานำสุนัขนะคะเข้ามาตรงนี้นะคะแล้วเราก็ให้เด็กนะคะเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์หรือว่าตัวเลขจำนวนตัวเลขนะคะก็เด็กก็จะสังเกตได้ก็คือว่าเราจะมีสัญลักษณ์นะคะที่ทำให้เด็กรู้ว่าแล้วก็รู้ว่าอันนี้คือสุนัขนะคะวิธีการเล่นก็คือการใส่อันนี้นะคะการเล่นคำศัพท์ของเรานะคะก็คือนำสัตว์นะคะไปติดข้างบนนะคะแล้วเราก็จะใช้คำศัพท์มาใส่ตามช่องว่างนะคะค่ะเด็กก็จะรู้คำศัพท์รู้จำนวนรู้ตัวเลขนะคะวิธีง่ายๆของเราก็จะจบด้วยผ้ากันเปื้อนมีวิธีการเล่นเพียงเท่านี้ค่ะเด็กนะคะรู้จักมุมห้องต่างๆนะคะว่าภายในบริเวณบ้านของเรานั้นมีมุมห้องอะไรบ้างค่ะวิธีการเล่นนะคะก็จะเล่นง่ายๆก็คือค่ะวันนี้นะคะอุ๋งอิงก็จะพาไปเที่ยวบ้านของอุ๋งอิงนะคะถ้าพร้อมกันแล้วไปชมบ้านของอุ๋งอิงกันเลยค่ะบ้านของอุ๋งอิงนะคะโซนแรกนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับห้องนอนนะคะห้องนอนของเรานะคะก็จะมีเตียงมีตู้เสื้อผ้านะคะข้างในตู้เสื้อผ้าก็จะมีเสื้อผ้าเพื่อที่จะไว้ให้เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะแล้วก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะโซนถัดมานะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับห้องน้ำค่ะห้องน้ำของเราก็จะมีอ่างอาบน้ำมีชักโครกมีที่ล้างหน้ามีที่อาบน้ำบริสุทธิ์นะคะแล้วก็โซนถัดมาค่ะก็จะเป็นห้องครัวนะคะห้องครัวของเรานะก็จะเป็นโต๊ะอาหารนะคะมีตู้เย็นมีเตาอบมีที่ล้างจานมีอุปกรณ์การทำอาหารนะคะโซนถัดมานะคะก็จะเป็นห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นนะคะเราก็จะมีทีวีมีโซฟาเพื่อที่จะให้รู้สึกผ่อนคลายนะคะจากทำงานเครียดๆมาก็จะทำให้ผ่อนคลายนะคะส่วนโซนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นห้องทำงานแล้วก็จะเป็นมุมหนังสือหรือว่าห้องทำงานนะคะเพื่อที่จะไว้ทำงานได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอุ๋งอิงก็พาเพื่อนๆไปเที่ยวบ้านอุ๋งอิงกันแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย